สวัสดีครับผมสำหรับ EP นี้นั้นเรามาทำตัวเลขขนฟูกันแบบนี้ครับผมว่าแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มจากสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับผมเราไปที่เครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ Ellipse Tool นะครับผมสร้างวงกลมขึ้นมาขนาดสักประมาณ80พิกเซลนะครับอันนี้ของผมเองนะครับผม จากนั้นก็เปลี่ยนสีเป็นแบบ Gradient นะครับผมก็จะเลือกสีส้มเหมือนเดิมนะครับเป็น Gradient แบบ Liner นะครับจากนั้นเราก็ไปที่ Edit นะครับไปที่ Copy นะครับไปที่ Edit แล้วก็ Path in Font นะครับแล้วก็เราก็เลื่อนรูปวงกลมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับไปทางขวามือครับ ใช้ลูกศรสีดำนี้นะครับ selection tool นี้เลือกวงกลมทั้ง2รูปขึ้นมาไปที่ object ครับไปที่ blend แล้ว make ครับผมเราก็จะได้วงกลมขึ้นมาเรียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับคราวนี้ก็ไปที่ effect ครับ distort and transform แล้วเลือก roughen ครับผมปรับขนาดไซส์ของผมนี่อยู่ที่ 13% นะครับแล้วก็ดีเทลนี้สักประมาณ50 51นะครับพรีวิวดูก็จะได้เป็นรูปลักษณะแฉกๆขึ้นมานะครับกดโอเคจากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือดินสอนะครับ Pencil Tool นะครับเราจะเขียนรูปตัวเลขของเราขึ้นมานะครับเมื่อกี้เป็นเลข7นะครับคราวนี้เราจะเขียนเลข8นะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ไปที่ Selection Tool เหมือนเดิมนะครับเครื่องมือลูกศรทำการเลือกทั้งรูปเลข8ที่เราเพิ่งเขียนขึ้นมากับวงกลมนั้นทั้งหมดนะครับแล้วไปที่ Object ไปที่ Blend นะครับเลือก Repeat Spline นะครับตัววงกลมนั้นก็จะเข้าไปซ้อนที่เลข8นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่าไล่ขึ้นไปคราวนี้เราก็จะไปที่ Object อีกครั้งหนึ่งไปที่ Blend นะครับเลือก Blend Option นะครับเพิ่มจำนวนของรูปวงกลมนี้ขึ้นมาครับสักประมาณ50ดูก่อนนะครับถ้าเกิด50แล้วถ้าเกิดที่50แล้วดูแล้วตัวเลข8ยังดูขนไม่ปุยไม่ฟูพอก็อาจจะเพิ่มตัวเลขที่ตรงนี้ได้นะครับเป็นสัก70นะครับพรีวิวดูก็คิดว่ากำลังดีนะครับสัก80แล้วกันเลข8เหมือนกันผมคิดว่าน่าจะ100แน่เลย100นี่ดูดีเลยล่ะครับผมโอเคแล้วก็กดปุ่มโอเคครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวเลข8ที่มีขนฟูแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้หากถูกใจหากมีประโยชน์รบกวนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสอนเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ